AI Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์คือเทคโนโลยีที่พยายามสร้างความสามารถให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์และระบบคอมพิวเตอร์ให้มีความคล้ายคลึงกับความคิดของมนุษย์โดยใช้การประมวลผลข้อมูลจาก Big Data และมีแนวคิดหลัก 5 ประการในการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ดังนี้ 1. การรับรู้ Perception 2. การแทนความรู้และการให้เหตุผล Representation Let me get tired, hit me up. 我扛，过枪，放过羊。ในหมู่บ้านหนึ่งมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าพีทชอบใช้อินเทอร์เน็ตมากเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเล่นเกมออนไลน์และดูวิดีโออย่างไรก็ตามพีทมักจะเห็นการแสดงความคิดเห็นที่ไม่ดีในโลกออนไลน์ทั้งคำพูดที่ทำร้ายจิตใจและข่าวลือที่